โอเยโดเนี่ยเมื่อเทียบกับแอทิเลียโคโลนยูจาของโจมาโลแล้วก็ตัวนี้ด้วยเนาะบทสรุปเป็นยังไงสวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากมารินีชาแนลนะคะวันนี้นุ้ยจะมารีวิวหอมของดิปทีค่ะเราไม่ได้รีวิวดิปทีกันมาสักพักแล้วเนาะกลิ่นนี้ชื่อว่าโอเยโดนะคะไม่รู้อ่านถูกไหมเป็น EDT ค่ะมีเพื่อนๆ2ท่านแนะนำให้นุ้ยลองกลิ่นนี้นะคะคุณนิชพัฒน์คุณอโลวิตองและน้องเดือนไลท์นะคะอยากให้นุ้ยเปรียบเทียบกับกลิ่นโปรดของนุ้ยด้วยนะคะนั่นก็คือนอเต้เดยูสุของเจมส์ฮีลี่ค่ะเดี๋ยวข้างนี้นะคะนุ้ยจะฉีดโอเยโดคือไม่ค่อยรีวิวกลิ่นนี้กันมากเท่าไหร่เนาะมีของบางช่องซึ่งเป็นผู้ภาษาสเปนิชรู้สึกเขาจะออกเสียงโอเยโลอ่ะถ้าฝรั่งก็โอเยโดนะคะโอเคกลิ่นส้มขึ้นมาเลยโน้ตของเขานี่ดูมาจากเว็บไซต์ของห้างชื่อว่า Nordstrom นะคะจะมีเกรปฟรุตก็คือส้มโอฝรั่งกรีนแมนดารินก็คือส้มเขียวไม่รู้ส้มเขียวหวานไหม Florida Orange อิตาเลียนเลมอนมะนาวเหลืองของอิตาลีนะคะทัมมารินมะขามแล้วก็คาเมนไทน์ส้มสังเกตว่าส้มเยอะมากมิดเดิลโน้ตจะเป็นยูสุค่ะแล้วก็เบสจะเป็นตามก็คือเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งปกติตามนี่เขาจะใส่เวลาทำสปาเกตตี้ด้วยข้างนี้นุ้ยฉีดกลิ่นโปรดด้วยนะโนเต้เดยูสุเปิดมาคือส้มมากเลยค่ะเป็นส้มที่ค่อนข้างหวานออกแนวเหมือนส้มเชื่อมแคนดิดนิดนึงส่วนอันเนี้ยจะเป็นเกรปฟรุตยูสุที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะโดยเฉพาะยูสุแล้วตอนเปิดเขาจะมีความขมๆนิดนึงอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเปิดนี่ว่าไม่เหมือนกันเลยนะเพราะว่าโอเยโดจะเป็นแนวส้มมากกว่าซึ่งเป็นส้มที่หวานมากด้วยถ้าเทียบกับของอย่างเช่นแอชเลียโคโลนที่เขาแบบเก่งเรื่องส้มโดยเฉพาะกลิ่น Orange Sanguine เนี่ย Orange Sanguine จะมีความเป็นส้มที่ใสกว่านี้แล้วก็มีปล่งมีเปลือกด้วยแต่อันเนี้ยมันจะเหมือนทอฟฟี่อ่ะถ้าเกิดใครเคยกินทอฟฟี่รสส้มอ่ะจะเป็นอย่างนั้นเลยแล้วความติ๊กจะติ๊กอย่างนั้นแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นความหวานที่ค่อนข้างเข้มข้นก็ยังคงดมง่ายไม่ได้ดูชีพไม่ได้ดูหวานเกินเหตุอะไรเงี้ยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะนุ้ยจะมาสรุปแล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังด้วยว่าตัวโอเยโดเนี่ยเมื่อเทียบกับนี่นะคะแอทิเลียโคโลน2ตัวที่นุ้ยมีคาเมนไทน์แคลิฟอร์เนียโพเมโลพาราดิสและยูจานะคะของโจมาโลนแล้วก็ตัวนี้ด้วยเนาะบทสรุปเป็นยังไงคิดมาตั้งแต่ปี 2000 แล้วค่ะก็ผ่านมาแล้ว 20 ปีแต่ยังคงเป็นกลิ่นที่ทันสมัยอยู่นะคะราคาของเขาเนี่ย100 ml 100 ml 140 เหรียญค่ะก็จะว่าไปก็ถูกกว่าตัว Norte de Yuzu นะตัวนี้เนี่ย100 ml ราคาเต็มนุ้ยจำไม่ได้ละแต่ว่าแพงกว่านี้ค่ะแต่นี้เป็น EDP นะโอเยโดเขาเป็นEDT ค่ะโอเค15 นาทีกลิ่นยังคงคล้ายเดิมค่ะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่ากลิ่นอันเนี้ยก็คือส้มมันอาจจะน้อยลงไปหน่อยนึงแต่ยังคงเป็นส้มในทำนองแคนดี้อยู่แล้วก็มีความเป็นซิตรัสเบาๆแล้วก็ผสมกับซิตรัสค่ะแต่ว่าส้มยังคงนำอยู่นะคือถ้าเทียบกับอันนี้กลิ่นเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะค่ะช่วงแรกเขาจะมีมิติของความขมอะไรเงี้ยอยู่ค่ะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นยูสุกับเกรปฟรุตใสๆซึ่งก็ยังคงไม่เหมือนกันนะคะ2กลิ่นนี้เพียงแต่ว่าเป็นกลิ่นในทำนองซิตรัสเหมือนกันเนี้ยมันส้มอันนี้มันยูสุอะถ้าคนเคยดมยูสุก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนอะถ้าเกิดคนชอบกลิ่นส้มซิตรัสหอมหวานติดหวานนิดนึงแต่ว่ายังไม่หวานมากแต่ก็คือหวานกว่านี้นุ้ยคิดว่าก็น่าจะชอบโอเยโดค่ะเพราะว่าครั้งแรกเลยนุ้ยจำได้นุ้ยเคยลองโอเยโดเนี่ยก่อนที่จะได้กลิ่นนี้ด้วยซ้ำไปในห้างตั้งนานละนุ้ยก็ค่อนข้างชอบมากเลยนะแล้วก็แบบตอนนั้นคืออยากได้เลยแหละคือพอมาถึงจุด15 นาทีนุ้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นซิตรัสเพิ่มขึ้นนะคะกับรู้สึกว่าน้อยลงด้วยซ้ำไปแล้วมีความนวลออกแนวเหมือนนมหน่อยนึงด้วยค่ะยิ่งทำให้แบบช่วงนี้ก็ยังคงต่างกับโนเต้เดยูสุมากพอสมควรเลยแล้วก็ไม่ใช่กลิ่นที่ยูสุนำนะคะหลังจาก30 นาทีนะคะ
กลิ่นไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงค่ะเพียงแต่ว่านึกว่าความเป็นส้มลดลงมาหน่อยนึงนะและแต่ว่าส้มยังคงนำอยู่ยังคงเป็นส้มในทำนองเหมือนทอฟฟี่อะค่ะหวานๆก็มีความเป็นซิตรัสหรือว่ายูสุเลมอนอะไรเงี้ยรวมๆอยู่และมันจะมีกลิ่นอย่างหนึ่งคือออกแนวเขียวๆหน่อยนึงอะค่ะไม่ใช่เขียวผักหรือเขียวผลไม้ด้วยนะอยู่ผสมอยู่ในเนี้ยเทียบกับโนเต้เดยูสุนะคะกลิ่นเขาจะเป็นในทำนองยูสุนำมากกว่าแล้วก็มีเกรปฟรุตใสๆความหวานของเขาจะใสอะค่ะแล้วก็ดูซิมเปิลกว่าคือถ้าเทียบกับของดิปทิกแล้วดิปทิกจะหวานข้นกว่าแล้วก็ใสน้อยกว่าค่ะถ้าเทียบกับยูจานะคะของโจมาโลนเนี่ยรู้สึกว่ายูจาโจมาโลนจะมีกลิ่นในช่วงสัก30นาทีแรกเนี่ยคล้ายกับของโนเต้เดยูสุมากกว่าเพียงแต่ยูจาจะเป็นเหมือนกับยูสุเชื่อมอะแล้วมันหวานจนทำให้ความใสของซิตรัสเนี่ยมันลดลงอะค่ะพอเป็นกลิ่นสกินเซนต์รู้สึกว่าตัวดิปทีกอะก็จะคล้ายๆกับโนเต้เดยูสุต้องผ่านไปสักอย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะกลิ่นเขาจะเบาลงแล้วความเป็นส้มเนี่ยมันจะเบาลงมันก็ใสขึ้นผ่านมา2ชั่วโมงนะคะกลิ่นใกล้เคียงกันมากขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าใกล้เคียงกันมากกว่าตอนแรกเพราะว่าโอเยโดเนี่ยกลิ่นความเป็นส้มที่หวานจัดมันลดลงมันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับจะคล้ายกับตัวนี้มากขึ้นเดยูสุก็ยังคงใสกว่าค่ะ2ตัวนี้ถามว่ามันเหมือนกันขนาดนั้นมันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นมันทดแทนกันได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจแค่ไหนนะคือถ้าไม่ใช่คนที่แบบเฮ้ยอินกับกลิ่นซิตรัสขนาดนั้นนุ้ยก็รู้สึกว่ามีตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะสำหรับคนไม่ได้อินมากแต่ถ้าเกิดคนชอบซิตรัสมากๆบางทีก็อาจจะอยากมีให้ครบทุกกลิ่นก็ได้นะอันนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบซิตรัสมากๆเนี่ยนุ้ยคิดว่าน่าจะชอบโอเยโดมากกว่าตัวนี้แต่ว่าอย่างนุ้ยเป็นคนชอบกลิ่นซิตรัสสบายๆนุ้ยก็รู้สึกว่านุ้ยชอบยูสุมากกว่าโอเยโดค่ะของแอทเทเลียโคโลนซึ่งเขาขึ้นชื่อของความเป็นเขาขึ้นชื่อของความเป็นกลิ่นส้มอยู่แล้วตัวนี้เป็นPomelo Paradise ตัวนี้เป็นClementine California ตัวนี้นะคะจะส้มมากกว่าดิปทีกับส้มนำแต่ว่าเป็นส้มเข้มข้นส้มเชื่อมอันนี้มันจะเป็นส้มที่ใสกว่าและไม่ส้มเชื่อมดมแล้วสบายจมูกมากกว่าค่ะความหวานของตัวดิปทีค่ะที่ข้นๆทำให้นุ้ยนึกถึงกลิ่นนี้มากกว่าก็คือ Pomelo Paradise ในความรู้สึกนุ้ยจะหวานกว่าตัวนี้นะแล้วมันจะมีความหวานเข้มข้นส้มผสมกับพวกเกรปฟรุตโพเมโลอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าความหวานของส้มเนี่ยทำให้นุ้ยนึกถึงความหวานของกลิ่นนี้อะค่ะเป็นหวานที่ไม่ค่อยใสเท่าไหร่คือแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้ก็ยังหวานใสกว่าตัวดิปทีกอะค่ะใน5ตัวนี้นะคะกลิ่นที่รู้สึกว่ายูสุสบายจมูกมากที่สุดก็คือแน่นอนเนาะโนเต้เดยูสุเพื่อนๆหลายคนบ่นว่ามันหายากก็คือมันก็หายากจริงๆตัวดิปทีก็โอเคนะแต่นุ้ยไม่ได้รู้สึกว่าเขายูสุขนาดนั้นหอมแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นที่สำหรับคนมองหายูสุจัดๆนะคะยูจาให้ความรู้สึกยูสุมากกว่าเพียงแต่ว่าอันนี้นุ้ยว่าต้องไปลองเพราะว่านุ้ยก็ยังติดเรื่องกลิ่นแนวไม่ธรรมชาติของเขาอยู่นะคะคนไปลองแล้วไม่ติดเรื่องความเป็นเคมีอันนี้นุ้ยรู้สึกว่ายูสุมากกว่าตัวดิปทีกนะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้มองหากลิ่นยูสุเพียงแต่ว่าต้องการกลิ่นที่ออกแนวซิตรัสส้มอะไรพวกนี้ที่ออกแนวสดชื่นนะจริงๆแล้วนุ้ยชอบตัวแอทเทเลียโคโลนมากกว่าค่ะเพราะนุ้ยรู้สึกว่ามันดมแล้วใสสะอาดกว่าถ้าเลือกระหว่างตัวนี้ซึ่งรู้สึกว่าตัวนี้มีความใกล้เคียงกับตัวดิปทีนุ้ยเลือก Pomelo Paradise ค่ะเพราะนุ้ยชอบกลิ่นที่มันออกแนวใสสบายจมูกมากกว่า
แต่ตัวดิปทีก็หอมนะ ไม่ใช่ไม่หอมนะคะโออิโดเนี่ยก็คือติดผิวนุ้ยได้อยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะถ้าสเปรย์บนผิวนะคะมันหายปลาร้าเนี่ยแล้วโดนเสื้อผ้านิดหน่อยก็คือติดได้เกิน8ชั่วโมงค่ะเป็นกลิ่นที่สดชื่นสะอาดเหมาะกับซัมเมอร์ใช้ได้ตั้งแต่เด็กมัธยมใช้ไปทำงานหรือว่าวันเดทชิลๆวันชิลๆได้เลยค่ะยกเว้นงานหรูหราเท่านั้นเองนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย